เราเอาอะไรก็ตามที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้เยอะที่สุดอันนี้เป็นของที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแต่ว่าเป็นของที่มีอยู่แล้วเอาทรัพยากรที่มีครับมาใช้เพื่อแก้ปัญหาในชุมชนพานพอเพียงนะครับก็เกิดจากผมกับแจ็คนะครับ2คนเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับแล้วก็ทำฟาร์มตรงนี้ขึ้นมา7 ปีแล้วครับแล้วก็ครั้งแรกที่เริ่มทำความตั้งใจคือจะทำยังไงให้คนในชุมชนเราครับกินดีอยู่ดีแล้วก็จะไปแก้ปัญหาต่างๆที่มีในชุมชนนะครับทั้งเรื่องของการศึกษาสุขภาพเศรษฐกิจระดับชุมชนของเราสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเราทำไงให้บ้านเรามันน่าอยู่ครับอันนี้ก็คือความตั้งใจแรกที่เราเริ่มก่อตั้งขึ้นมาครับจุดเริ่มต้นตอนแรกเลยก็นั่งคุยกัน2คนเสร็จปุ๊บก็ไปชวนคนในชุมชนนะครับความยากก็คือไม่มีใครเชื่อเราเลยเขาไม่เอาด้วยเลยเขาก็บอกว่าจะไปขายใครมันจะทำได้แล้วอยู่ได้จริงหรอไอ้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่แค่เริ่มก็ยากแล้วเพราะว่าไม่มีใครเอาด้วยเลยครับเป็นกลุ่มอะครับเป็นบางกลุ่มที่เราเห็นว่าคุณภาพชีวิตไม่ค่อยดีอย่างเช่นเกษตรกรที่อยู่ในท้องที่ที่เขาเริ่มปลูกไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวผลผลิตเขาก็ได้ไม่เต็มเวลาเรามานั่งคุยเขาทำอยู่อย่างเงี้ยมาตั้งนานละแต่เขาไม่สามารถเข้าถึงใช้คำว่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เลยครับเขายังไม่สามารถส่งลูกไปเรียนที่ดีๆรักษาพยาบาลดีๆเราบอกมันต้องเปลี่ยนละเราก็เริ่มมาทำให้เขาเห็นก่อนแล้วก็เริ่มจากเปลี่ยนคนที่ค่อนข้างจะไปไม่รอดแล้วครับมาเปลี่ยนจนแบบคนอื่นเห็นว่าลุงคนนี้ก็ทำได้บ้านนี้ก็ทำได้จนค่อยๆเปลี่ยนเกษตรกรในหมู่บ้านในชุมชนของเราได้เรื่อยๆครับคือเหมือนกับตัวเขาเองเนี่ยเขาก็พยายามเต็มที่ละกับชีวิตของเขามีความตั้งใจตื่นมาออกไปทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ขยันทำงานแต่ว่าชีวิตไม่ดีขึ้นเราก็เลยมองว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่เป็นปัญหาที่ทำให้เรา2คนกระโดดเข้ามาแล้วก็อยากจะช่วยต้องเท้าความว่าเขาเป็นนักผลิตเป็นผู้ผลิตอยู่กับการเกษตรการเพาะปลูกมาทั้งชีวิตเขาอยู่แล้วเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วครับแต่ทีเนี้ยความความสามารถตรงนี้ครับมันไม่ไปสอดคล้องไปแมทช์กับความต้องการของตลาดข้างนอกการเริ่มต้นเนี่ยก็จะเริ่มจากว่าถ้าเกิดว่าเขาเพาะปลูกเป็นอยู่แล้วผลิตเป็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราแค่ไปปรับทักษะเขาตรงนี้ให้มันตรงกับตลาดข้างนอกแล้วก็เราก็บอกเขาได้ชัดเจนเลยว่าถ้าปลูกอย่างนี้เลี้ยงอย่างนี้ตลาดต้องการแล้วเราก็จะสามารถเอาผลผลิตของเขาครับที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยเรารับซื้อแล้วเราก็ไปขายต่อให้กับคนข้างนอกได้แต่พอพัฒนาต่อยอดขึ้นมาครับจากจุดที่เรารับซื้อเขาสิ่งที่เราต้องการจริงๆท้ายที่สุดไม่ใช่การรับซื้อเขาอย่างนี้ตลอดไปเพราะวันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่แล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะตายไปด้วยสิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือสอนเขายังไงให้เขาสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นคนที่สามารถผลิตเองขายเองได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองได้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเราก็เลยจะเริ่มลงไปถ่ายทอดองค์ความรู้เพิ่มเติมให้ครับในเรื่องของการทำการตลาดการทำบัญชีการขายอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามถ่ายทอดให้พอเราเริ่มคิดว่าเราจะทำฟาร์มเนี่ยผมกับแจ็คคุยกันเนี่ยเราก็มานั่งมองหาโซลูชันว่าเราจะเลือกอะไรมาเป็นสื่อเป็นเครื่องมือในการที่จะขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะตอบโจทย์เลยนะครับตั้งแต่ทำให้เขาสามารถอยู่เองได้จนไปถึงทำให้เขาสามารถยกระดับครับมีรายได้ที่มากขึ้นได้แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนอะไรเลยไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองไม่ต้องเบียดเบียนคนอื่นหรือแม้แต่กระทั่งสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นหรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับก็เลยมองว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ Zero Waste Concept เนี่ยคือ2สิ่งที่เราเอามาผนวกกันแล้วก็มาใช้ในการขับเคลื่อนครับที่เนี่ยยังมีบรรยากาศของการพึ่งพาอาศัยกันเป็นวิถีเดิมอยู่วิถีชุมชนนะครับการที่แบบว่าอย่างเช่นบ้านนี้มีของชิ้นหนึ่งมีผักผลไม้เอาไปให้แบ่งให้บ้านนี้แล้วบ้านนี้พอได้ของชิ้นนั้นไปแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นแกงเป็นขนมเป็นอะไรกลับมาแบ่งกันอันนี้ก็จะเป็นภาพหนึ่งที่ยังเห็นอยู่แล้วก็หาดูได้ยากแล้วที่เรารู้สึกว่าควรจะรักษาเอาไว้เราพยายามดึงเอาศักยภาพครับของคนแต่ละคนในชุมชนแต่ละบ้านแต่ละหลังอย่างเช่นบางบ้านเนี่ยมีความสามารถในการทำงานไม้นะครับอีกคนนึงเก่งเรื่องการเพาะปลูกเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราจะออกแบบงานไม้แล้วก็เอาเรื่องการเพาะปลูกมาผสมกันแล้วก็เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เราก็จะสามารถทำให้เกิดเป็นรายได้กับคนในชุมชนโดยใช้ศักยภาพพวกนี้ร่วมกันได้ครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามทำที่นี่ก็จะมียังมีหมูมีไก่มีเป็ดแพะ
แกะมีม้ามีวัวด้วยครับปกติเนี่ยเราต้องตัดหญ้าอยู่ตลอดแล้วช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็เอาหญ้าเนี่ยมาให้ม้ากินแล้วก็ให้ม้าไปกินหญ้าบางที่ที่หญ้ามันเริ่มรกเริ่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามูลม้าเนี่ยครับมาใช้เป็นปุ๋ย อันนี้คือการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่จริงๆต้องบอกว่ามันอยู่ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะฮะว่าเราเอาอะไรก็ตามที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้เยอะที่สุดอันนี้เป็นของที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแต่ว่าเป็นของที่มีอยู่แล้วเราแค่หยิบเอามาแล้วก็มาใช้ประโยชน์แล้วก็มาแก้ปัญหาในชุมชนนั่นเองเอาทรัพยากรที่มีครับมาใช้เพื่อแก้ปัญหาในชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกตรงนี้มันก็เป็นแค่เหมือนกับจุดหนึ่งที่เอาไว้เชื่อมโยงลูกค้าเข้ามาให้เห็นเป็นเหมือนโชว์รูมให้เขาเห็นว่ามีผลผลิตอะไรบ้างเมื่อต้องการสั่งซื้อนะครับออเดอร์เหล่านี้นะครับที่พรีออเดอร์มาเนี่ยก็จะถูกส่งกระจายไปแต่ละบ้านในชุมชนเพื่อที่ให้เกิดรายได้กับทุกบ้าน